ครับก็สวัสดีเพื่อนรักนักดนตรีนะครับท่านที่มีเสียงเพลงในหัวใจนะครับอากาศร้อนๆนะในเดือนเมษายนนี้เข้ามาฟังเพลงกันผ่อนคลายนะครับเป็นคลิปออริจินอลนะครับคลิปต้นฉบับซึ่งเป็นคลิปที่มีเนื้อหาของดนตรีล้วนๆนะครับซึ่งเป็นดนตรีสร้างเองคิดเองก็คือออริจินอลนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับบางท่านก็พักผ่อนอยู่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ